บางครั้งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติไม่ได้เกิดจากการตามล่าหาสมบัติแบบในภาพยนตร์แต่อาจเกิดขึ้นจากความบังเอิญที่สามารถพลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลจากโครงการขุดท่อประปาธรรมดาในชานเมืองอันเงียบสงบของอิตาลีกลับกลายเป็นการเปิดประตูมิติเวลานำไปสู่การเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์แห่งยมโลกที่หลับไหลมานานกว่า2 สหัสวรรษสุนัข3 หัวที่เฝ้าปิดตายห้องแห่งความลับนี้ไว้อย่างแน่นหนาคลิปนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกเข้าไปในแคปซูลการเวลาที่เพิ่งถูกเปิดออกเพื่อไขปริศนาชีวิตความตายและความรักของชนชั้นสูงโรมันในไขปริศนาศพ 2,000 ปีในสุสานเซอร์เบอรัสความลับแห่งลิเทอนุมโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี 2023 ณ เมืองจูเลียโนแคว้นคัมปาเนียใกล้กับเมืองเนเปิลส์ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีในขณะที่ทีมงานกำลังง่วนอยู่กับการวางระบบท่อประปาใหม่ในพื้นที่การเกษตรจู่ๆพวกเขาก็ต้องชะงักเมื่อจอบเสียมกระทบเข้ากับสิ่งที่กีดขวางบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นกำแพงโบราณและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการแจ้งทางการเข้าตรวจสอบในแว็บแรกนักโบราณคดีคิดว่านี่คงเป็นเพียงขอบเขตของสุสานหรือเนโครโพลิสทั่วไปโดยดูจากลักษณะการก่อสร้างกำแพงคอนกรีตแบบโรมันที่เรียกว่า Opus Incertum ซึ่งเป็นการนำหินรูปทรงที่ไม่แน่นอนมาประดับผิวหน้าแต่เมื่อพวกเขาลองกระเทาะเปลือกนอกแห่งการเวลาออกก็ต้องพบกับความประหลาดใจเพราะนี่ไม่ใช่แค่กำแพงแต่มันคือส่วนหน้าของห้องเก็บพระศพขนาดใหญ่ที่มีสภาพสมบูรณ์อย่างเหลือเชื่อสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของการค้นพบนี้คือความบริสุทธิ์ของสถานที่ทีมสำรวจพบว่าทางเข้าของสุสานยังคงถูกปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนาด้วยแผ่นหินทัฟซึ่งเป็นหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งนั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลา 2,000 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครหรือโจรปล้นสุสานคนไหนเข้ามารบกวนการหลับไหลของสิ่งที่อยู่ภายในเลยสภาพแวดล้อมภายในห้องถูกเก็บรักษาไว้ในรูปแบบที่นักโบราณคดีเรียกว่า pristine condition หรือสภาพดั้งเดิมที่สมบูรณ์แบบราวกับว่าเรากำลังเปิดแคปซูลการเวลาที่ถูกหยุดเวลาเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่มันถูกปิดลงเมื่อทีมงานนำโดยดร.ซิโมนาฟาโมล่าตัดสินใจเปิดผนึกสุสานภาพแรกที่ปรากฏแก่สายตาคือความงดงามที่ชวนตะลึงจิตรกรรมฝาผนังหรือเฟสโกที่สียังคงสดใสราวกับเพิ่งวาดเสร็จไม่นานและภาพที่โดดเด่นที่สุดจนกลายเป็นที่มาของชื่อสุสานแห่งนี้คือภาพของอสุรกายในตำนานเซอร์เบอรัสสุนัข3 หัวตัวมหึมาหน้าตาดุดันยืนเฝ้าหน้าประตูตามตำนานกรีกโรมันเซอร์เบอรัสคือองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ของเทพแห่งความตายมีหน้าที่เฝ้าปากทางเข้านรกกฎของมันนั้นง่ายมากคือวิญญาณคนตายเข้าได้แต่ห้ามออกส่วนคนเป็นนั้นห้ามเข้าแต่ในภาพวาดนี้เราไม่ได้เห็นแค่ความน่ากลัวเพราะนี่คือฉากภารกิจที่12ของเฮอร์คิวลิสวีรบุรุษจอมพลังที่ได้รับคำสั่งให้มาจับเจ้าเซอร์เบอรัสโดยมีภาพเมอร์คิวรีคอยนำทางทำไมต้องวาดรูปนี้ไว้ในหลุมศพมันไม่ใช่แค่แฟชั่นหรือการตกแต่งบ้านให้สวยงามแต่มันแฝงความหมายที่ลึกซึ้งภาพเฮอร์คิวลิสพิชิตเซอร์เบอรัสเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งชัยชนะเหนือความตายมันคือคำอวยพรและเครื่องรางคุ้มภัยเพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้ตายมั่นใจได้ว่าจะสามารถผ่านด่านอันน่าสะพรึงกลัวนี้และเดินทางข้ามภพไปสู่สุคติได้อย่างปลอดภัยนอกจากผู้พิทักษ์3 หัวที่ดุดันแล้วบนผนังอีกด้านกลับมีภาพที่ให้ความรู้สึกตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงนั่นคือภาพของอิกไทโอเซนทอร์สัตว์ในตำนานที่มีร่างท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นม้าและมีหางเป็นปลากำลังถือโล่ไคเปอุสโดยมีอิโรเทสหรือกามเทพมีปีกคอยปรนนิบัติอยู่เคียงข้างซึ่งตามตำนานแล้วพวกเขาคือพี่น้องต่างมารดาของเซนทอร์ผู้ทรงปัญญาและมีความเชื่อมโยงกับเทพีแห่งความรัก
การมีอยู่ของภาพเหล่านี้สะท้อนถึงโลกหลังความตายที่ไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวแต่ยังมีความงดงามและความหวังรอคอยอยู่จากภาพวาดบนผนังเราขยับเข้ามาสู่ใจกลางของปริศนานั่นคือโลงหินหรือซาร์โคฟากัสที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องในเดือนกรกฎาคมปี 2024 ทีมวิจัยตัดสินใจทำในสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการเปิดดูสิ่งที่อยู่ข้างในแต่ก่อนจะเปิดพวกเขาใช้เทคโนโลยีไมโครคาเมราสอดเข้าไปสำรวจก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและเมื่อฝาโลงถูกเปิดออกโลกก็ได้พบกับมัมมี่ในสภาพสมบูรณ์จนน่าตกใจร่างนี้ไม่ได้ถูกพันผ้าแบบมัมมี่อียิปต์ที่เราคุ้นเคยแต่ถูกคลุมด้วยผ้าห่อศพหรือเชราที่ผ่านกระบวนการกลายเป็นแร่ตามธรรมชาติเนื่องจากสภาพอากาศในห้องที่ปิดตายซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากรอบกายของเขารายล้อมไปด้วยของใช้ส่วนตัวที่บอกเล่าฐานะทางสังคมมีทั้งขวดน้ำหอมหรืออังเกวนทาเรียและที่น่าสนใจคือสตีจิลเครื่องมือโลหะโค้งที่ชาวโรมันใช้ขูดทำความสะอาดผิวหนังหลังออกกำลังกายหรืออาบน้ำการพกของเหล่านี้ติดตัวไปด้วยบ่งบอกชัดเจนว่าเจ้าของร่างนี้ต้องเป็นคนรักสะอาดดูแลตัวเองดีและเป็นชนชั้นสูงที่มีฐานะมั่งคั่งแต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องทึ่งจริงๆคือผลการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ทีมนักวิจัยได้นำตัวอย่างจากในโลงไปวิเคราะห์ละอองเรนูและพบร่องรอยของพืชสมุนไพรอย่างเวิร์มวูดหรือคนไทยเราเรียกว่าโกฏจุฬาลัมพาและคีโนโพเดียมหรือผักโขมห่านพืชเหล่านี้ถูกนำมาผสมเป็นครีมทาศพเพื่อรักษาสภาพร่างกายนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความใส่ใจของคนเป็นที่มีต่อคนตายชาวโรมันมีภูมิปัญญาทางการแพทย์ขั้นสูงและมีความพิถีพิถันในการจัดการศพเพื่อส่งบุคคลอันเป็นที่รักไปสู่โลกหน้าในสภาพที่งดงามและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่ในห้องสี่เหลี่ยมนี้ครับล่าสุดในเดือนมีนาคมปี 2025 ข้อมูลใหม่ได้ขยายวงการสืบสวนออกไปจนเราพบว่าสุสานเซอร์เบอรัสเป็นเพียงจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของเมืองคนตายในขนาดมหึมาของเมืองโบราณที่ชื่อว่าลิเทอร์นุมไม่ใช่เมืองธรรมดาแต่เป็นอาณานิคมของทหารผ่านศึกโรมันเป็นบ้านหลังสุดท้ายของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่สกิปิโอแอฟริกานัสผู้พิชิตฮันนิบาลการขุดค้นขยายวงกว้างจนพบหลุมศพอีกกว่า20แห่งที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งการฝังศพในไหหรือเอนไคทิสมอสไปจนถึงการฝังแบบคาปูชิโน่ที่ใช้กระเบื้องหลังคามาคลุมศพเป็นทรงจั่วและหลักฐานเด็ดที่ยืนยันความมีชีวิตชีวาของเมืองนี้คือการค้นพบจารึกหลุมศพของกลาดิเอเตอร์ป้ายจารึกนี้บอกเราว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจหมุนเวียนมีความบันเทิงมีสนามประลองและมีนักรบสังเวียนเลือดอาศัยอยู่ร่วมกันซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าการค้นพบนี้อาจนำไปสู่การเขียนแผนที่ทางสังคมของจักรวรรดิโรมันตอนใต้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดหลังจากเก็บงำความลับมานานกว่า 2,000 ปีและผ่านกระบวนการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้นในที่สุดพื้นที่ปิดตายแห่งนี้ก็ได้เปิดต้อนรับผู้มาเยือนเป็นครั้งแรกล่าสุดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2025 ทางสำนักงานโบราณคดีศิลปกรรมและภูมิทัศน์สำหรับพื้นที่มหานครเนเปิลส์ก็ได้จัดกิจกรรมพิเศษเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมสุสานแห่งเซอร์เบอรัสอย่างเป็นทางการการเปิดเข้าชมครั้งนี้จัดขึ้นในรูปแบบของการนำชมหรือไกด์ทัวร์โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความรู้เพื่อดูแลรักษาสภาพแวดล้อมภายในสุสานไม่ให้ได้รับความเสียหายถือเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนสถานะจากแหล่งขุดค้นทางวิทยาศาสตร์สู่การเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนโดยทางหน่วยงานนั้นมีเป้าหมายที่จะผลักดันให้พื้นที่เนโครโพลิสแห่งนี้กลายเป็นอุทยานโบราณคดีขนาดย่อมในอนาคตเพื่อให้เรื่องราวของชาวเมืองลิเทอร์นุมและผู้พิทักษ์3หัวนั้นได้กลับมามีชีวิตโลดแล่นอยู่ในความทรงจำของผู้คนอีกครั้งจากท่อประปาที่ถูกขุดโดยบังเอิญสู่การเปิดผนึกสุสานปิดตายและนำไปสู่การค้นพบเมืองที่สาบสูญสุสานแห่งเซอร์เบอรัสและเนโครโพลิสอย่างลิเทอร์นุมได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเวลา 2,000 ปีให้เราเดินข้ามกลับไปหาอดีตเรื่องราวและงานศิลปะที่พวกเขาทิ้งไว้ทำให้เราเข้าใจพวกเขาไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมนุษย์เราก็ยังคงเหมือนเดิมเรามีความรักเรามีความกลัวและเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะดูแลคนที่เรารักแม้ในวาระสุดท้ายของชีวิตเพื่อหวังว่าพวกเขาจะเดินทางผ่านเซอร์เบอรัสผู้น่าเกรงขามไปสู่ดินแดนแห่งความสงบสุขได้ในที่สุดครับ